มินชเวยามินชเวยามิน อันนี้น้ำชานะ เอาถ่ายรูปหน่อย เดี๋ยวยังโอ้ สวยสวยว่ะนึกถึงหน้าไอ้ปูเลย ต้มหมูนี่ถึงได้ อันนี้บนหูแม่ เอาเหรอ one two three cheese อันนี้ด้วย one two three cheese แม่เอาหูขึ้นชัดๆหน่อยเหรอ ต้องทัดหูแต่ป้าทัดอยู่แล้วไง โอ้ยสวย1 2 3 1 2นะให้ดูสวิปหน่อยแม่ มันมีหลายรูปแต่น่ากินนะหอม โอ้ข้าวเยอะเนี่ยแบ่งครึ่งนึงถ้าอูต้องการข้าวอีกป้ามีครึ่งนึงนะลูกเพราะว่าข้าวเยอะว่ะ ที่กินเยอะๆดิป้า ไม่ไหวป้ากินกลับไหวป้าแบ่งไปก่อนป้าแบ่งให้อูก่อนแล้วกัน เฮ้ย แล้วถ้าไม่พอ ป้าจะไม่โตนะ นั่นแหละ ซิกกี้ซิกอะ แกดิกินกลับเล่นๆชื่นใจโอ้โหมันฝาดดีว่ะ อะไรฝาด ชาเข้มชาแบบว่าไทยบ้านปลูกอะ แล้วกินกลับเล่นๆเนาะ ฝาดช้อปปิ้งจนไม่หิวเลยเว้ย ใช่ว่ะ ใช่ไหม กูช้อปปิ้งจนแบบ ไม่หิวเลย แม่งจอดที่ไหนกูบอกว่าจอดที่ไหนกูซื้อหมดไอเอสทูไอโอเอสทูมันขำไงมึงดรอปกู everywhere มึงดรอปที่ไหนกูก็ซื้อมัน everywhere ที่มึงดรอปอะ ปลาอร่อยไหมครับ fish พอแหลกได้ อย่างพอแหลกได้อ่ะ ปลาพอแหลกได้ หวานๆมันๆเนาะ แล้วมันว่ะ แม่ยังไม่ได้กิน ก็อย่าไปกินมันเลยมันเยิ้มเลยก็อย่าไปกินมันพยายามตักเนื้อปลาออกมาเนี่ยน้ำมันหยดตรงเนี้ย หวานมัน ก็มีทำกับข้าวมันไง รวมๆก็อร่อยนี่คือของข้าว ต้องกินกับข้าวกินเปล่าๆไม่ได้เราขาดอะไรอย่างนึงต้มยำ ต้ เนาะ มเอาละ ต้มอะไรไม่รู้ ผักต้มอะไรวะใส่ ผัก ไข่ ใส่ไข่ fish มันยังไม่เที่ยงเลยจ้ะ อีกตอนนี้5:30แต่มันเที่ยงบ้านเรา ใช่ถึงว่าล่ะ มันเที่ยงบ้านเราทำให้เราหิว อืม เข้าใจไหมมันเที่ยงบ้านเราทำให้เราหิว นี่ไงไม่ได้พาเราไปวัดไปวัด เดี๋ยวเนี่ยมันบอกอยู่ไง มีเวลาอยู่กินข้าวพักสักหอ เย็นเนี่ย ใช่ป่ะ ใช่ใช่ เราเหมาทั้งวันใช่ไหมล่ะ แต่ที่ไมเมืองไทยเราไม่ทำแบบนี้บ้างวะ นั่นแหละกำลังจะถามว่า นะที่ท่องเที่ยวอย่างเงี้ยทำไมมึงไม่ทำวะตลอดแนวอ่ะ มันมีที่ไหนบ้างในเมืองไทยที่มีคลองแบบเนี้ย ใช่ ก็พวกอัมพวาใช่ไหมตลาดน้ำ อัมพวาใช่อัมพวาใช่ เที่ยวในคลองแสนแสบ อืม เนาะแล้วก็ดรอปไปเนาะดรอปเนี่ยดรอปดูเอาท็อปไปดูเอาท็อปไปอ่ะเนาะ อัมพวามันก็ไม่ใช่อย่างนี้ไงคะ อัมพวาเป็นตลาดน้ เป็นตลาด ำดูไว้หรอกมันร่องพยายามเอามันเอาติดกับเนื้อปลาไป กูเลยอยากถามธนาคารบ้างแม่พูดเรื่องธนาคารไม่ได้กี่ทีไม่เห็นมั อันนี้น้ำใครอ่ะน้ำเราเหรอ เปิดเลยครับ น้ำเขาเหรอ เดี๋ยวแม่ไม่มีอะไรมาฝากก็ให้แบบฝากธนาคารไม่เห็นมันพูดอะไรมันเงียบ
อร่อยว่ะ ออกเผ็ดๆด้วย แล้วอูเปิดหน่อย เผ็ดจากอะไรวะ ป้าเปิดไม่ได้ เดี๋ยวอูเปิดให้ครับ มันเหนียวหนึบใช่ไหมเผ็ดๆแล้วดูสิ อ่ะป้า อืม อร่อยนะ เผ็ด เอ้ยมันเผ็ดกับอะไรเนี่ยอูก็อยากรู้เนี่ย พริกใส่ไหม อืม ไม่รู้ว่ะ อย่างนี้อ่ะ เหมือนน้ำใสๆแต่ไม่ขึ้นเลยว่ะ อืม พริก เนี่ยคิดแค่นั้นเลย เอาเยอะนี่เผ็ด อืมนี่ พริกอูใส่พริก แต่พริกมันอร่อยนะ มาอู ต้มยำอะไรวะ ไม่ให้ต้มยำ อร่อย ไม่เอา